มีพันหน้า2,000 มือข้าก็ไม่กลัวหลังจากที่มูลพลัมถูกฆ่าตายสหัสเดชะผู้เกรียงไกรจึงเคลื่อนทัพใหญ่บุกเข้าโจมตีกองทัพวานอนพวกลิงจะรับมือกับศาสตราวุธของทวยเทพได้ยังไงสงครามครั้งนี้จะดุเดือดแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมต่อกันได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่ 20 สมรภูมิพันหน้าครับณเขามรกตพลักษ์พร้อมด้วยไพรพลวานอนกำลังเคลื่อนพลออกจากป่ามหาพารามที่ข้างสนามรบพร้อมกับข่าวดีที่ว่าบัดนี้พวกเขาได้จัดการกับพญามูลพลัมน้องชายของท้าวสหัสเดชะได้แล้วคราวนี้ก็คงเหลือแต่พญายักษ์พันหน้าเท่านั้นที่จะต้องกำราบซึ่งยักษ์ตนนี้นะครับพี่เพกรู้จักเป็นอย่างดีเพราะนอกจากจะหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวแล้วพญายักษ์สหัสเดชะยังมีคาถาวิเศษต้นชี้ตายปลายชี้เป็นหากเข้าปะทะกับเขาตรงๆเนี่ยพวกลิงคงตายเรียบแน่พี่เพกจึงขอให้หนุมานไปทำภารกิจใช้อุบายในการชิงคาถาวิเศษมาให้ได้ซะก่อนหนุมานผู้เก่งกาจก็รับคำสั่งอย่างไม่ลังเลรีบเหาะไปยังชายป่าไม่ไกลจากกองทัพของสหัสเดชะแล้วเนรมิตกายเป็นลิงเผือกตัวน้อยห้อยโหนรอทัพยักษ์ที่กำลังจะผ่านมาไม่นานครับหลังจากที่สหัสเดชะรู้ข่าวการตายของน้องเขาก็รีบเคลื่อนทัพเพื่อมายังสนามรบขณะที่ราชรถคันมโหฬารของยักษ์พันมือกำลังแล่นเรียบมาตามชายป่าลิงน้อยหนุมานก็แกล้งตกใจกระโจนเข้าไปตัดหน้ารถท้าวสหัสเดชะเนี่ยโกรธมากเลยนะครับที่มีลิงป่าบังอาจมาตัดหน้ารถกษัตริย์ของเขาส่วนเจ้าลิงน้อยเนี่ยก็แซงเป็นกลัวจนตัวสั่นก่อนจะปั้นน้ำเป็นตัวกุเรื่องราวขึ้นมาว่าตนชื่อว่าสังขวานอนเป็นข้ารับใช้ของพญาพาลีพอพระรามไปฆ่านายของตนจนตายตนก็เลยถูกบังคับให้มารับใช้อยู่ในค่ายทหารของพระรามต้องลำบากตรากตรำกินข้าวก็ไม่เคยจะอิ่มท้องกลางวันก็ถูกพระรามใช้งานไม่หยุดไม่หย่อนกลางคืนก็ต้องนอนตากน้ำค้างทำให้ตนเนี่ยแค้นใจมากก็เลยตัดสินใจหนีเข้าป่ามาอย่างที่ท่านได้เห็นพอสหัสเดชะได้ฟังเรื่องราวเนี่ยก็หลงเชื่อนะครับทั้งยังเอ็นดูเจ้าสังขวานอนอย่างมากด้วยเมื่อได้รู้ว่าเจ้าลิงน้อยเนี่ยก็อยากจะฆ่า2พี่น้องมนุษย์เหมือนกันกับตนท้าวสหัสเดชะจึงตัดสินใจเลี้ยงเจ้าลิงน้อยเอาไว้และให้มันขึ้นนั่งราชรถไปร่วมรบด้วยกันจังหวะนี้เองแหละครับหนุมานในร่างลิงน้อยที่นั่งอยู่หลังท้ายราชรถก็เริ่มป่วนหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างเพื่อจะเรียกร้องความสนใจจากพญายักษ์ที่กำลังหยอกเล่นอยู่กับนางสนมสาวๆมากมายก่อนที่เจ้าสังขวานอนจะพูดประจบประแจงจนสหัสเดชะต้องหัวเราะชอบใจจากนั้นเจ้าลิงน้อยก็ร้องไห้ออกมาให้พญายักษ์ได้เห็นแล้วบอกกับพญายักษ์ว่าตนเองจะไปสู้ใครเขาได้อาวุธอะไรก็ไม่มีจนสหัสเดชะเนี่ยรู้สึกสงสารก็เลยโชว์ใจป๋าครับมอบคาถาชี้เป็นชี้ตายให้กับสังขวานอนได้ใช้เป็นอาวุธเพราะสำคัญตัวผิดคิดว่าเจ้าลิงน้อยนั้นอ่อนแอกว่าตนเมื่อหนุมานได้รับคาถามาแล้วก็ถือมันด้วยความร่าเริงแล้วจึงค่อยๆขยายร่างให้ใหญ่โตกลายเป็นหนุมานร่างยักษ์สำแดงฤทธิ์มีสีหน้า8มือกระโดดถีบรถทรงของสหัสเดชะจนพังยับทำเอานางสนมทั้ง500นางที่นั่งมาด้วยตกรถหน้าขมำและพากันวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปหมดฝ่ายสหัสเดชะก็ต้องล้มลงที่พื้นพร้อมกับอาการตกใจและก็สับสนแต่พอเมื่อเหลือบไปดูร่างจริงของหนุมานเขาก็รู้ตัวทันทีว่าตัวเองถูกหลอกท้าวสหัสเดชะทั้งแค้นใจและก็อับอายมากเลยนะครับก่อนจะได้เห็นภาพอันสลดที่หนุมานนั้นเอาคาถาวิเศษของตนมาหักเป็น2ท่อนราวกับหักกิ่งไม้ท้าวสหัสเดชะที่กำลังเดือดจัดก็รีบสั่งการให้ไพรพลยักษ์บุกโจมตีไอ้ลิงเจ้าเล่ห์ทันทีแต่หนุมานก็ไม่คิดกลัวกวัดแกว่งตรีเพชรไล่สังหารยักษ์ทั้งกองทัพแต่เพียงผู้เดียวจนทหารของพญายักษ์เนี่ยตายเรียบสหัสเดชะจึงต้องเข้ามาสู้ด้วยตัวเองเขาจัดการแผลงสอนจำนวนมากมายมหาศาลให้พุ่งเข้าไปใส่หนุมานแต่หนุมานก็ไม่ละคายเคืองเลยนะครับถอนเอาลูกศรเหล่านั้นออกแล้วมาหักเล่นได้อย่างสบายๆก่อนจะโจมตีกลับไปบ้างสหัสเดชะจึงใช้มือทั้ง 2,000 มือของเขาคอยปัดป้องแล้วก็ใช้เท้าเหยียบเข่าหนุมานพร้อมกับใช้คันศรหวดตีหนุมานจนเซไปเซมาหนุมานที่โกรธจัดจึงแกว่งตรีเพชรสู้กลับแล้วก็ชิงเอาอาวุธจากทั้ง 2,000 มือของพญายักษ์มาหักทิ้งพร้อมกับถีบซ้ำจนพญายักษ์ล้มลงกับพื้น
สหัสเดชะก็ไม่ยอมแพ้เขาพร้อมสู้ตายรีบไปถอนภูเขาทั้งลูกมาทุ่มใส่หนุมานแต่หนุมานก็ใช้มือรับเอาไว้ได้และก็ใช้ตรีเพชรฟาดฟันจนสหัสเดชะล้มลงอีกครั้งจังหวะนี้เองล่ะครับหนุมานจึงร่ายมนต์บันดาลหางของตนเองให้ยืดยาวเหยียดไปพันธนาการรัดร่างของสหัสเดชะไว้จนดิ้นไม่หลุดพญายักษ์ที่สิ้นฤทธิ์ก็ได้แต่นั่งโศกเศร้ารำพึงรำพันถึงความพ่ายแพ้ของตนเองที่หลงกลลิงกระจ้อยร่อยส่วนหนุมานก็ได้แต่หัวเราะเยาะเย้ยเสียงดังลั่นก่อนจะชักตรีเพชรขึ้นมาตัดหัวทั้ง2,000ของสหัสเดชะจนขาดกระเด็นและสิ้นชีวิตลงคาที่ภายหลังความพ่ายแพ้ของเหล่ายักษ์ผู้เก่งกาจครั้งนี้มันก็ทำให้ทศกัณฐ์ที่รู้ข่าวเนี่ยถึงกับสิ้นหวังไปเลยนะครับไม่รู้จะส่งใครไปรบให้อีกส่งใครไปก็แพ้หมดตอนนี้เองเสนาบดียักษ์ตนหนึ่งก็ได้เสนอชื่อยักษ์แสงอาทิตย์ขึ้นมาซึ่งยักษ์แสงอาทิตย์นั้นนะครับเป็นน้องชายของมังกรกันผู้ครอบครองอาวุธร้ายกาจที่เรียกว่าแว่นแก้วสุรการเป็นแว่นแก้วที่ได้มาจากพระพรหมซึ่งมีอานุภาพรุนแรงมากหากส่องใครก็ตามคนนั้นก็จะถูกเผาให้เป็นเท่าฐานทันทีทศกัณฐ์จึงรีบส่งสารไปเชิญให้แสงอาทิตย์หลานรักให้มาช่วยรบยักษ์แสงอาทิตย์ก็ไม่ลังเลเลยครับรีบตอบรับคำของทศกัณฐ์ทันทีเพราะนี่เป็นโอกาสดีที่เขาจะได้แก้แค้นแทนพ่อและก็พี่ชายที่ถูกฆ่าตายไปยักษ์แสงอาทิตย์เนี่ยนะครับเร่งสั่งการให้จิตรไพรีพี่เลี้ยงคนสนิทให้จัดทัพมุ่งหน้าสู่กรุงลงกาแล้วตรงเข้าสู่สมรภูมิรบอย่างรวดเร็วทางด้านพระรามก็ไม่นิ่งเฉยเมื่อทราบเรื่องจากพิเภกว่าตอนนี้ทัพยักษ์ที่ชื่อว่าแสงอาทิตย์กำลังจะบุกมาแล้วพระรามก็เร่งตระเตรียมไพร่พลเพื่อออกไปต่อสู้แต่ด้วยว่าแสงอาทิตย์นั้นมีแว่นแก้วสุรการอาวุธที่ร้ายกาจมากซึ่งมันถูกฝากไว้กับพระพรหมมีเพียงแค่จิตรไพรีพี่เลี้ยงของแสงอาทิตย์เท่านั้นที่จะสามารถขออาวุธมาได้พิเภกจึงขอให้พระรามส่งทหารเอกไปชิงแว่นแก้วมาก่อนค่อยออกไปรบไม่เช่นนั้นอาจจะเสียท่าให้กับพวกยักษ์ได้ง่ายๆเมื่อพระรามได้ฟังแบบนั้นพระรามจึงขอให้พิเภกที่รู้จักกับจิตรไพรีเป็นอย่างดีให้พิเภกเนี่ยแปลงกายเป็นจิตรไพรีให้ดูหน่อยแล้วก็ให้องคตแปลงกายลอกเลียนแบบพิเภกอีกทีนึงเมื่อองคตแปลงกายเป็นจิตรไพรีได้เหมือนแล้วเขาก็เหาะขึ้นฟ้าไปเข้าเฝ้าพระพรหมแล้วก็ขอเบิกแว่นแก้วสุรการมาใช้อ้างว่าแสงอาทิตย์เนี่ยต้องการใช้รบกับพระรามโดยด่วนพระพรหมเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นกลอุบายจึงจัดการประทานแว่นแก้วสุรการให้ตามคำขอโดยไม่ได้สงสัยอะไรเมื่อองคตได้อาวุธเทพมาแล้วเขาก็รีบนำกลับไปถวายพระรามณค่ายทหารวานรทันทีพระรามเนี่ยชื่นชมองคตอย่างมากที่ทำภารกิจให้จนสำเร็จจากนั้นพระรามก็นำทัพออกไปต่อสู้ในสมรภูมิรบเผชิญหน้ากับกองทัพยักษ์ของแสงอาทิตย์การรบครั้งนี้เนี่ยนะครับเปิดฉากขึ้นอย่างดุเดือดกองทัพวานรเข้าต่อสู้กับกองทัพยักษ์ด้วยความกล้าหาญแสงอาทิตย์ก็เริ่มต้นด้วยการแผลงศรเข้าไปสังหารกองทัพวานรจนตายเรียบพระรามจึงโต้กลับด้วยการแผลงศรอัคนิวาสไปทำลายราชรถของแสงอาทิตย์และก็บันดาลลมไปชุบชีวิตเหล่าทหารวานรให้ฟื้นคืนชีพกลับมาพร้อมกันแสงอาทิตย์ก็ไม่ยอมครับแม้ไม่มีราชรถแต่แสงอาทิตย์ก็ใช้ตรีศูนย์ขว้างเข้าไปใส่ศัตรูอย่างแรงพระรามก็เลยแผลงศรพลายวาดไปทำลายตรีศูนย์นั้นก่อนที่ศรนั้นจะพุ่งไปถูกร่างของแสงอาทิตย์จนบาดเจ็บหนักแสงอาทิตย์จึงร่ายเวทมนต์เพื่อเอาศรออกแม้ว่าจะโดนแก้ทางได้หมดก็ตามนะครับแต่แสงอาทิตย์ก็ยังคงเชื่อมั่นว่าตนเองจะชนะแน่หากมีอาวุธวิเศษอย่างแว่นแก้วสุรการอยู่กับตัวแสงอาทิตย์จึงไม่รีรอรีบแอบปลีกตัวออกมาสั่งการให้จิตรไพรีขึ้นไปยังพรหมโลกเพื่อเบิกแว่นแก้วสุรการมาใช้แต่พอเมื่อจิตรไพรีไปถึงพรหมโลกเขากลับได้รับคำตอบจากพระพรหมว่าทำไมถึงมาขอไปอีกล่ะเมื่อตะกี้เพิ่งจะมาเอาไปไม่ใช่เหรอจิตรไพรีได้ฟังดังนั้นก็ตกใจมากรู้ทันทีว่าตนเองกับเจ้านายเสียรู้กลอุบายศัตรูแล้วด้วยความโมโหจิตรไพรีก็เลยบอกความจริงและก็ตัดพ้อกับพระพรหมว่าทำไมท่านถึงไม่ไตร่ตรองให้ดีซะก่อนที่จะมอบอาวุธให้กับใครทำเอาพระพรหมเนี่ยสำนึกผิดแทบไม่ทันเลยนะครับพอจิตรไพรีต่อว่าเทพจบเขาก็ไม่กราบลาเลยรีบหอกกลับไปรายงานเรื่องแก่เจ้านายทันทีแสงอาทิตย์เนี่ยทั้งตกใจและก็สิ้นหวังมากเลยนะครับเมื่อได้รู้ว่าอาวุธวิเศษของตนถูกชิงไปอย่างง่ายดาย
แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดที่จะยอมแพ้ตัดสินใจที่จะสู้จนตัวตายเพื่อรักษาเกียรติแห่งวงตระกูลยักษ์แสงอาทิตย์กับจิตรไพรียืนเคียงข้างกันเข้าต่อสู้กับพระรามและพระลักษณ์เป็นครั้งสุดท้ายการรบครั้งนี้นะครับชุลมุนวุ่นวายมากทั้งคลุกฝุ่นคลุกดินและมีบาดแผลมากมายกันทั้งสองฝ่ายแต่ในที่สุดพระรามก็แผลงสอนพรหมมาศไปสังหารแสงอาทิตย์และพระลักษณ์ก็แผลงสอนพลายวาดไปสังหารจิตรไพรีจนสิ้นชีพไปพร้อมกันไม่นานครับทศกัณฐ์ก็ได้ทราบข่าวร้ายอีกครั้งเขาหนักใจจนนิ่งตะลึงไปครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจขอออกศึกด้วยตัวเองอีกครั้งในรุ่งเช้าทศกัณฐ์ยักษ์10 หน้าแต่งองค์ทรงเครื่องพร้อมหยิบอาวุธครบ20 มือนำกองทัพยักษ์เคลื่อนพลมายังสนามรบฝ่ายพระรามเมื่อรู้ว่าทศกัณฐ์มาสู้ศึกอีกรอบเขาก็เร่งจัดทัพใหญ่เคลื่อนขบวนมาประจันบานทั้งยักษ์ทั้งลิงเนี่ยนะครับเข้าต่อสู้กันอย่างไม่คิดชีวิตอีกครั้งแต่ผลมันก็ไม่ต่างจากเดิมเลยพวกยักษ์ถูกลิงเตะจนหัวหลุดขาขาดตายกันเกลื่อนพื้นเหมือนเช่นเคยทศกัณฐ์ที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นก็เร่งให้สารถีขับราชรถเข้าไปประจันหน้าสาดอาวุธใส่เหล่าลิงจนตายตกไปตามกันกับกองทัพยักษ์พระรามจึงแก้ทางด้วยการใช้ศรวิเศษยิงไปทำลายราชรถของทศกัณฐ์แล้วก็สร้างลมให้พัดไปปลุกเหล่าทหารลิงให้ฟื้นคืนชีพกลับมาด้วยจากนั้นพระรามพร้อมกับพระลักษณ์ก็กระโดดลงจากราชรถเข้าไปลุมสู้กับทศกัณฐ์บนพื้นดินพญายักษ์ก็ยืนหยัดสู้ด้วยอาวุธที่มีในมืออย่างห้าวหาญแต่ก็ไม่อาจจะต้านสองพี่น้องได้ครับซ้ำยังถูกธนูของพระรามปักเข้ากลางอกไปอีกรอบและแม้ว่าทศกัณฐ์จะถอดศรนั้นออกมาได้อย่างง่ายดายแต่ทศกัณฐ์ก็ไม่อาจจะพลิกเกมให้ตนกลับมาเป็นผู้ชนะจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดินทศกัณฐ์จึงต้องรีบพาไพร่พลที่เหลืออยู่เพียงหยิบมือหนีกลับเข้ากรุงลงกาไปอีกครั้งพญายักษ์เนี่ยนะครับรีบล้างเนื้อล้างตัวเข้าไปในปราสาทไปหานางมนโทระบายความเจ็บปวดทางกายและใจให้แก่ชายาสุดที่รักได้ฟังก่อนจะปรึกษากับเมียว่าจะส่งใครออกไปรบดีไม่ว่าจะส่งใครไปก็ตายหมดนางมนโทที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้แต่หน่ายใจครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเธอได้เอ่ยปากห้ามแล้วก็ทัดทานสามีมาตลอดแต่พอมาถึงบัดนี้เธอจึงคิดได้ว่าถ้าห้ามไปแล้วมันไม่ได้ผลงั้นเธอก็ควรจะเข้าร่วมและช่วยให้สามีรบให้ชนะดีกว่าเมื่อนางมนโทคิดได้แบบนั้นแล้วเธอจึงเสนอชื่อสัตลุงเจ้ากรุงจักรวาลสหายรักของทศกัณฐ์และก็ตรีเมฆลูกชายของพญาตรีเสียนให้มาช่วยรบซึ่งทศกัณฐ์เนี่ยก็เห็นด้วยนะครับรุ่งเช้าทศกัณฐ์จึงสั่งให้เสนายักษ์เอาสารไปส่งให้ยักษ์ทั้งสองเมืองพร้อมกันสัตลุงที่ได้รู้เรื่องสงครามก็ไม่รอช้าเร่งจัดเตรียมไพร่พลยักษ์สุดน่าสะพรึงกลัวที่มีหน้าตาเป็นสัตว์ร้ายต่างๆนานาแล้วขึ้นราชรถเทียมราชสีห์พากองทัพเดินทางมาสู่กรุงลงกาทันทีและในขณะเดียวกันนั้นตรีเมฆก็ได้สั่งให้เสนายักษ์จัดทัพและตนเองก็ขึ้นขี่หลังช้างศึกพาไพร่พลข้ามมหาสมุทรมาร่วมต่อสู้กับสัตลุงทันทีและระหว่างทางนั้นเองครับกองทัพของตรีเมฆก็ได้มาพบกับกองทัพของสัตลุงทั้งสองจึงเคลื่อนขบวนตามกันมาจนถึงสนามรบทางฝั่งค่ายทหารวานอนก็ไม่นิ่งดูดายทันทีที่รู้เรื่องจากพิเภกว่าวันนี้ทศกัณฐ์ส่งสัตลุงและก็ตรีเมฆมาสู้รบพระรามก็ได้สั่งการให้สุครีพเตรียมกองทัพวานอนและก็พาน้องชายของเขาขึ้นราชรถออกไปสู้รบร่วมกันเหมือนเช่นเคยเมื่อกองทัพทั้งสองเผชิญหน้ากันทัพยักษ์ของสัตลุงซึ่งเป็นทัพหน้าก็เริ่มโจมตีก่อนระดมยิงปืนใหญ่จนควันขโมงไปทั่วทัพหน้าวานอนจึงใช้กลยุทธ์ตีโอบล้อมสังหารไพร่พลยักษ์จนแตกพ่ายตรีเมฆซึ่งคุมทัพหลังเมื่อเห็นกองทัพของสัตลุงแตกพ่ายก็สั่งให้แม่ทัพของตนเองนำกองกำลังเข้าไปโจมตีพวกวานอนช่วยอีกแรงทันทีแต่ทั้งหมดก็ถูกวานอนตีจนหนีกระเจิงเหมือนเดิมครับสัตลุงและตรีเมฆจึงออกโรงมาสู้เคียงข้างกันบุกไล่ฆ่ากองทัพวานอนจนตายเกลื่อนสุครีพและหนุมานที่โมโหมากก็โผล่เข้าไปประจันบานกันเป็นคู่เกิดเป็นการต่อสู้ของสองลิงและสองยักษ์เตะต่อยกันนัวเนียจนหนุมานเนี่ยนะครับสามารถพังรถทรงของสัตลุงได้ส่วนสุครีพเองก็สามารถหักคอช้างของตรีเมฆจนตายคาที่สัตลุงกับตรีเมฆจึงแผลงสอนเป็นไฟบรรลัยกันไปเผาผลาญสังหารหมู่ทัพวานอนจนตายเกลี้ยง
พระรามกับพระลักษมณ์เมื่อเห็นไพร่พลวานอนพากันพ่ายแพ้ยับเยินก็รีบยิงสอนสร้างฝนเพื่อดับไฟและก็สร้างลมไปช่วยพวกลิงให้ฟื้นคืนชีพและสอนทั้ง2 เล่มนั้นแหละครับยังไปทำลายทหารยักษ์ทั้งหมดจนสิ้นชีพอีกด้วยจากนั้นพระรามก็ยิงสอนพรหมมาศพุ่งตรงเข้าไปปักคาอกของสัตลุงจนสิ้นใจตายตรีเมธเมื่อได้เห็นสัตลุงตายเนี่ยก็เสียขวัญไปเลยนะครับมองไปรอบๆก็เห็นแต่ศพยักษ์มากมายส่วนพวกวานอนเนี่ยก็เหมือนจะฟื้นคืนชีพกลับมาหมดตรีเมธรู้ตัวทันทีว่าถ้าสู้ต่อไปเนี่ยเขาต้องตายแน่เขาจึงตัดสินใจหนีเอาตัวรอดด้วยการร่ายเวทมนต์กำบังกายแล้วแทรกแผ่นดินหนีไปยังเมืองบาดาลของเหล่านาคเพื่อไปเข้าเฝ้าพญากาลนาคเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังว่าตนเนี่ยกำลังหนีสอนของพระรามมาจะมาขออาศัยซ่อนตัวอยู่ในเมืองนาคได้ไหมพญากาลนาคเมื่อได้ยินชื่อของพระรามเนี่ยก็ขนลุกเลยนะครับรีบสายหัวทันทีพร้อมกับออกปากไล่ตรีเมฆให้หนีไปที่อื่นเพราะถ้าหากตนให้ที่ซ่อนแก่พวกยักษ์พวกนาคก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยตรีเมฆได้ฟังคำของพญานาคก็เสียใจมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็เลยเอ่ยปากขอเพียงความเมตตาของพญากาลนาคให้ช่วยแนะนำที่ซ่อนดีๆให้หน่อยก็ยังดีพญากาลนาคที่รู้สึกสงสารจึงบอกความลับให้ว่าให้เขาไปซ่อนตัวยังหาดทรายแก้วบริเวณเนินทรายของขอบเขาจักรวาลไปนิมิตกายซ่อนตัวอยู่ในเม็ดทรายใต้น้ำหากทำเช่นนี้ก็อาจจะรอดตายได้ตรีเมฆดีใจมากเลยนะครับรีบกราบขอบคุณแล้วอำลาพญากาลนาคมายังหาดทรายแก้วร่ายมนต์แปลงกายให้เล็กลงเท่ากับละอองดินแล้วไปแทรกตัวซ่อนอยู่ในเม็ดทรายใต้น้ำอย่างแนบเนียนทางด้านสนามรบตอนนี้ทุกคนก็กำลังหัวปันเพราะไม่เห็นตัวตรีเมฆเลยพระรามจึงหันหน้าไปถามพี่เพกว่าเขาหายไปไหนพี่เพกจึงจับยามดูแล้วก็บอกว่าตรีเมฆนั้นหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่เมืองนาคขอแนะนำให้พระรามส่งหนุมานไปสังหารได้เลยพระรามจึงมอบภารกิจนี้ให้แก่หนุมานพญาวานอนเนี่ยนะครับสำแดงฤทธิ์กวัดแกว่งตรีเพชรแทรกแผ่นดินลงไปยังพิภพบาดาลอย่างรวดเร็วจนเมื่อได้มาพบกับพญากาลนาคแล้วหนุมานก็แนะนำตัวและขอความช่วยเหลือบอกว่าเขาเนี่ยกำลังตามหาตรีเมฆอยู่พอจะรู้ไหมว่ายักษ์ตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนพญากาลนาคได้ฟังคำถามก็น้ำท่วมปากครับอึ้งคิดอยู่ในใจว่าถ้าหากบอกความจริงไปเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นศัตรูของยักษ์ในภายภาคหน้าแต่ถ้าหากโกหกก็อาจจะเดือดร้อนเขาจึงตัดสินใจทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บอกว่าตรีเมฆเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองของเราให้หนุมานกลับไปเถอะซึ่งหนุมานเองก็ฉลาดพอที่จะรู้ทันครับว่าพญานาคกำลังโกหกด้วยความโมโหหนุมานก็เลยเอาหางไปรัดตัวพญากาลนาคเพื่อเค้นความจริงจนในที่สุดพญากาลนาคก็ยอมบอกที่ซ่อนตัวของตรีเมฆให้เมื่อได้รู้แล้วหนุมานจึงรีบเหาะขึ้นจากบาดาลเดินทางไปยังหาดทรายแก้วใช้สายตาอันแหลมคมของเขาสอดส่องหายักษ์ที่ซ่อนตัวอยู่แถวนี้กระทั่งหนุมานได้เห็นบริเวณหนึ่งที่มีฟองอากาศเล็กๆผุดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆหนุมานจึงรู้ได้ทันทีว่าตรีเมฆซ่อนตัวอยู่แถวนี้ก็เลยจัดการร่ายเวทมนต์เนรมิตกายให้ใหญ่โตมโหฬารจากนั้นก็ยื่นมือลงไปควานหายักษ์ฝ่ายตรีเมฆที่ซ่อนตัวอยู่ในเม็ดทรายเนี่ยก็ตกใจกลัวสุดขีดเลยนะครับเมื่อได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเขาจึงตัดสินใจออกจากเม็ดทรายกลับคืนร่างเดิมเพื่อที่จะหนีแต่ทันทีที่ตรีเมฆได้เห็นหนุมานร่างยักษ์เขาก็คิดว่าคงตายแน่เลยตัดสินใจกำกระบองแน่นเข้าไปต่อสู้กับหนุมานเป็นครั้งสุดท้ายใช้กระบองหวดซ้ายหวดขวาจนหนุมานต้องเซแต่พอหนุมานตั้งหลักได้เขาก็กระโจนขึ้นเหยียบเข่าตรีเมฆจิกหัวยักษ์ขึ้นมาแล้วใช้ตรีเพชรตัดหัวตรีเมฆจนขาดจากนั้นพญาวานอนก็หิ้วหัวยักษ์กลับไปถวายให้แก่พระรามเป็นการจบศึกระหว่างวานอนและก็ยักษ์ในวันนี้ไปนั่นเองครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวการออกศึกของสหัสเดชะพญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่และเหล่าสหายของพญายักษ์ทศกัณฐ์ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย